ทรัมป์เขย่าตลาดภาษีสินค้าจีนอาจสูงถึง 245%หลังทรัมป์ประกาศภาษีใหม่ 145%กับสินค้านำเข้าจีน เกิดจากเอาอัตราภาษีเก่า 100% ที่บังคับใช้ในยุคของไบเดน และอีก 145% ในยุคของทรัมป์รวมกัน ทางด้านจีนนอกจากขึ้นภาษีสหรัฐเป็น 125%ยังมีการสั่งหยุดรับมอบเครื่องบินจากโบอิงจีนถือเป็นตลาดใหญ่ 20% ของเครื่องบินลำตัวกว้าง ถ้าหยุดซื้อสหรัฐเสียโอกาสมหาศาล เหตุการณ์นี้เสี่ยงกระทบงาน 1.8 ล้านตำแหน่งทั่วสหรัฐ